ข้าวหอมมะลิกล่าวเบาๆพลางก้าวเข้าไปยืนข้างมันสอนควอนตัมในมือเธอเริ่มสว่างอ่อนๆโดยไม่ต้องแตะมันเลยแรงดึงดูดของสอนตอบสนองกับสนามพลังที่นี่ THA 4,000 รายงานมีโพรงถ้ำใต้น้ำตกระดับความลึกไม่แน่นอนแต่น่าจะทะลุไปอีกยุคหนึ่งได้พรจากอดีตกลางดึกข้าวหอมมะลิหลับตาใกล้ลำธารขณะนั้นเองภาพนิมิตปรากฏขึ้นในสอนเธอเห็นหญิงสาวจากอดีตใส่ผ้าสิ้นเวียงจันทร์นั่งบนช้างงาดำกำลังหนีภัยจากไฟสงครามแล้วซ่อนตัวไว้ในโพรงถ้ำที่อยู่หลังน้ำตกแห่งดวงจันทร์เต็มดวงภาพนั้นคล้ายจะบอกว่าถ้ำหลังน้ำตกคือทางรอดเดียวของเผ่าพันธุ์แห่งแสงข้าวหอมมะลิสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมคำตอบทางลับใต้ผาน้ำตกรุ่งเช้าข้าวหอมมะลิและ THA 4,000 เดินฝ่ากระแสน้ำไปยังด้านหลังม่านน้ำตกเธอสังเกตเห็นโพรงถ้ำเล็กๆซึ่งมองไม่เห็นจากด้านนอกมันเรืองแสงจางๆเหมือนมีพลังควอนตัมแผ่ออกมาค่าพลังเชื่อมต่อกับรอยแยกเวลาใกล้เคียงกับที่พบที่สะพานมรณะ THA 4,000 ยืนยันข้าวหอมมะลิพยักหน้าเราจะเข้าไปทั้งคู่ก้าวเข้าไปในโพรงถ้ำเงาของพวกเขาค่อยๆจางลงในแสงสีฟ้าอมเขียวที่ไหลเวียนราวกับหมอกเย็นเสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงของช้างงาดำคำรามเบาๆเหมือนส่งพวกเขาไปยังจุดหมายใหม่ของเผ่าพันธุ์จุดสิ้นสุดของบทที่ 4 ป่าโลกล้านปีกำลังรอพวกเขาอยู่โลกที่ไม่มีมนุษย์แต่เต็มไปด้วยร่องรอยของอดีตก่อนประวัติศาสตร์